โอ้โหเมื่อวานนะครับผมยังมาถ่ายภาพสวยๆให้เพื่อนๆดูอยู่เลยนะครับบริเวณนี้เกาะสมุยนะครับฝนตกตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงนะครับจนตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะครับหาดทรายทะลุปุโป่งไปอีกแล้วนะครับบริเวณนี้เพื่อนๆดูนะครับเมื่อวานผมมาถ่ายคลิปตรงนี้แหละให้เพื่อนๆได้ดูหุยนะครับนุ่นฝนยังตกไม่หยุดเลย น้ำขุ่นไปหมดเลยนะครับเนี่ยคลื่นก็แรงโอ้โหนะครับนะพายุเข้าอีกแล้วนะครับเกาะสมุยให้เพื่อนดูรอบๆไปเลยนะครับเนี่ยยาวๆไปเลยคลิปนี้อุ้ยลมก็แรงคลื่นก็แรงนะครับไม่มีคนสักคนเลย